เดี๋ยวผมจะต้องไม่ต้องฟิปเปอร์โอเครีมาต่อนะควงมีดคอมโบแล้วกันนะคอมโบแล้วเพราะว่าได้ไป7 ท่าแล้วเนาะโอเคเป็นคอมโบปุ๊บซีโร่แล้วก็อย่างนี้ไม่ยากไม่ยากใช่ไหมล่ะตัวล็อกปิดถูกไหมโอเคจะสอนเลยทำเราอย่างนี้ก่อนปุ๊บอย่างนี้ใช่ทำเรามาปุ๊บหมุนมาจับอย่างนี้ก่อนไม่ต้องเปิดใบนะครับคือจับอย่างนี้ก่อนทำเราปุ๊บแล้วก็เวียงออกมาอย่างนี้นี่หนีบ2 นิ้วหมุนชาลีแล้วก็เอานิ้วกลางขั้นปุ๊บมาจับหมดปุ๊บตีลงตีขึ้นปิดอะไรก็แล้วแต่โอเคชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยโอเค